สวัสดีจ้าผู้ที่รักงานแฮนด์เมดทั้งหลายคลิปนี้พี่เล็กมีวิธีทำที่ห้อยกระเป๋าน้องแมวอีกทรงหนึ่งมาฝากจ้ะนอกจากทรงตัวนี้ก็ยังมีอีกทรงหนึ่งเก๋ๆจ้ะจะออกมาประมาณนี้จ้ะจะห้อยกระเป๋าหรือจะตั้งโต๊ะตู้โชว์ก็ได้จ้ะจะออกมาแบบนี้จ้ะอันนี้ก็ไม่ยากแพทเทิร์นก็ดาวน์โหลดเหมือนเดิมจ้ะเก๋ๆเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำแล้วก็ขั้นตอนกันเลยจ้า